สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะมาสร้างแรงบันดาลใจกันทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่อง 13 Family กับเรื่องราวดีๆที่เป็นประโยชน์สำหรับทุกคนในครอบครัวนะคะวันนี้เป็นประโยชน์มากๆเลยสำหรับคนที่อาจจะมีปัญหาสำหรับสมาชิกในบ้านโดยเฉพาะเจ้าตัวเล็กทั้งหลายนะคะที่ทำไมพูดช้ากว่าคนในวัยเดียวกันเด็กวัยนี้น่าจะต้องสื่อสารอะไรบ้างแล้วหรือเปล่าแต่ว่ายังไม่เห็นพัฒนาการนั้นแล้วก็กลุ้มอกกลุ้มใจไม่รู้ว่าปัญหาคืออะไรแล้วก็จะแก้ปัญหาได้อย่างไรนะคะรวมไปถึงท่านที่อาจจะไม่ได้มีปัญหานี้ในครอบครัวแต่ก็เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์เพราะว่าเป็นศาสตร์ใหม่ที่คนไทยอาจจะรู้จักกันไม่มากนักนั่นก็คือเวชศาสตร์การสื่อความหมายนะคะฟังแบบนี้แล้วแนะนำแขกรับเชิญกันเลยค่ะที่จะมาไขข้อข้องใจเราเรื่องนี้รวมไปถึงให้ความรู้ใหม่ๆที่จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนในครอบครัวนะคะแขกรับเชิญของดิฉันวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณพรินทร์อัสเรศรังสรรค์ซึ่งเธอเป็นนักเวชศาสตร์การสื่อความหมายโดยตรงเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณพรินทร์สวัสดีค่ะค่ะขออนุญาตเรียกคุณปิ๊กนะคะได้ค่ะค่ะจะได้สนทนากันสบายๆนะคะคุณปิ๊กคุณปิ๊กเนี่ยเป็นนักเวชศาสตร์การสื่อความหมายที่เรียนมาทางด้านนี้โดยตรงเลยใช่ค่ะศาสตร์นี้ฟังดูอาจจะค่อนข้างใหม่สำหรับคนไทยนะใหม่ใช่ไหมคะค่ะมันเรียนอะไรแล้วศาสตร์นี้แก้ปัญหาอะไรให้ใครได้บ้างค่ะจริงๆศาสตร์เนี่ยเวชศาสตร์การสื่อความหมายจะมี2 สาขาก็คือสาขาแก้ไขการพูดและแก้ไขการได้ยินก็ไม่แปลกที่จะใหม่นะคะเพราะว่าเวชศาสตร์การสื่อความหมายเนี่ยจะเรียนเฉพาะที่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีเท่านั้นในตอนนี้นะคะสถาบันเดียวเลยใช่ค่ะเปิดมานานหรือยังอะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่5ค่ะอ๋อรุ่นคุณปิ๊กเป็นรุ่นที่5แล้วคุณปิ๊กจบมากี่ปีละ5 ปีค่ะอ๋อค่ะก็น่าจะผลิตบัณฑิตออกมาได้สักประมาณ10 รุ่นหรืออะไรเราไม่มากนักค่ะแต่ก็ยังไม่เพียงพอค่ะเพราะว่าแต่ละรุ่นที่จบมาเนี่ยจะไม่เกิน10 ถึง 20 คนค่ะนี่เห็นไหมคะเป็นศาสตร์ใหม่ที่กำลังต้องการบุคลากรทางด้านนี้ด้วยค่ะเรียนแล้วเอาไปช่วยอะไรใครในส่วนของเวชศาสตร์การสื่อความหมายเรื่องแก้ไขการพูดนะคะที่เรียนจบมาเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของเด็กพัฒนาการล่าช้าทั้งพูดช้าแล้วก็มีโรคทางพัฒนาการต่างๆเช่นออทิสติกสมาธิสั้นหรือสติปัญญาบกพร่องซึ่งเป็นผลต่อการพูดทั้งนั้นเลยใช่ค่ะอันนี้ก็คือไปแก้ปัญหาโดยที่พอฟังดูแล้วก็หลากหลายนะคะเพราะว่าคนที่มีปัญหาทางการพูดมันมาจากปัจจัยต่างกันเนาะใช่ค่ะค่ะทำไมคุณปิ๊กถึงสนใจศาสตร์นี้คือจริงๆตัวดิฉันเองเนี่ยเวลาที่สมัยก่อนนะคะสมัยเด็กได้เรียนแล้วก็มีเพื่อนบางคนที่เรียนไม่ทันนะคะคุณครูเขาก็แนะนำว่าต้องช่วยเหลือโดยวิธีนี้ได้ปรากฏว่ามันได้ผลแล้วก็เกิดความรู้สึกภาคภูมิใจมากว่าอ๋อเราสามารถทำให้เพื่อนคนหนึ่งมีผลการเรียนที่ดีขึ้นได้แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ก็เลยคิดว่าอ้าวถ้าฉันทำได้ขนาดเนี้ยแค่ตอนเด็กๆทำได้แค่นี้ถ้าโตขึ้นมาได้มีโอกาสช่วยเหลือคนอื่นก็น่าจะดีคนสวยจิตใจดีค่ะขอบคุณค่ะจริงๆก็มีจิตวิญญาณครูนะแบบนี้นะคือชอบแนะนำชอบสอนชอบทำให้คนอื่นประสบผลสำเร็จแล้วเราก็ภูมิใจแต่ทีนี้มันก็มากึ่งครูกึ่งหมอแหละแบบนี้เห็นหลายคนในเพจเรียกหมอด้วยใช่แต่ว่าจริงๆหน้าที่เราไม่ได้เป็นหมอค่ะแต่ก็กึ่งนักจิตวิทยาไหมเป็นอีกสาขาหนึ่งที่แยกออกมาเน้นเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารโดยเฉพาะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรียกคุณหมอด้วยความยกย่องอะไรอย่างเงี้ยในเพจที่เห็นนะคะก็จริงๆอ่ะไม่ได้เป็นหมอแต่ว่าเวลาที่เรียนจบออกมาแล้วก็จะต้องมาเป็นนักเวชศาสตร์การสื่อความหมายแล้วก็ประจำอยู่โรงพยาบาลเนี่ยแบบนี้ก็ต้องมีใบประกอบโรคศิลปะใช่ค่ะถูกต้องค่ะหลังจากที่เรียนจบแล้วก็ต้องไปสอบใบประกอบวิชาชีพตามกฎกระทรวงได้เลยตอนนี้โรงพยาบาลใหญ่ๆมีนักเวชศาสตร์การสื่อความหมายประจำอยู่ครบไหมคะไม่100%ค่ะมีเฉพาะโรงพยาบาลศูนย์สถาบันใหญ่ๆเนี่ยค่ะเพราะว่าจำนวนเราไม่เพียงพออย่างคุณปิ๊กเองก็ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาใช่ค่ะค่ะเวลาที่คนมาถามเริ่มต้นเลยเนี่ยที่เขามีปัญหาเนี่ยนะคะเขามาด้วยโจทย์ยังไงเขาจะต้องสังเกตเด็กๆในบ้านหรือว่าคนที่มีปัญหาในเรื่องการพูดยังไงถึงจะเป็นขั้นตอนที่เราพามาพบนักเวชศาสตร์การสื่อความหมายวิธีการสังเกตเบื้องต้นนะคะเคสที่มาเนี่ยส่วนใหญ่คุณพ่อคุณแม่และคนดูแลเนี่ยเขาจะกังวลเรื่องน้องยังไม่พูด
เช่นไปสมัครเรียนไปเข้าเนอร์เซอรี่ยังไม่เท่าเพื่อนๆนะคะก็คือยังพูดได้ไม่เท่าเพื่อนยังไม่นิ่งทำกิจกรรมไม่ได้ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เนี่ยค่ะก็พอได้พบปัญหานี้ปุ๊บคุณพ่อคุณแม่ก็พามาที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจร่างกายพบกุมารแพทย์นะคะก็อาจจะมีการส่งต่อไปที่แพทย์พัฒนาการหรือจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นหลังจากนั้นคุณหมอก็จะวินิจฉัยว่าน้องมีอุปสรรคอะไรแล้วก็ส่งต่อมาที่เรื่องของการฝึกพูดค่ะอุปสรรคเกิดจากอะไรบ้างที่คุณปิ๊กบอกเนี่ยส่วนใหญ่เด็กที่มีพัฒนาการล่าช้านะคะเปอร์เซ็นต์หลักๆเนี่ยมาจากการเลี้ยงดูด้วยนะคะหนึ่งแหละการเลี้ยงดูเนี่ยเป็นปัจจัยหลักที่พบบ่อยมากเนื่องจากว่าหลังจากปรับเปลี่ยนการเลี้ยงดูแล้วก็กระตุ้นแล้วเนี่ยน้องสามารถมีพัฒนาการได้ใกล้เคียงเด็กปกติในวัยเดียวกันเลยนะคะแต่ก็มีส่วนหนึ่งค่ะที่มีอุปสรรคเรื่องของโรคทางพัฒนาการจริงๆเช่นเป็นออทิสติกจริงๆเป็นมีอุปสรรคเรื่องสติปัญญาจริงๆใช่มีสมาธิสั้นจริงอย่างนี้ต้องยอมรับสภาพแล้วก็มันจะไปช้ากว่าคนในวัยเดียวกันแน่นอนแต่ยังไงก็ดีกว่าไม่ไปพบเลยใช่มีโอกาสกระตุ้นได้ใช่จากที่ไม่พูดไม่สบตาไม่สามารถทำอะไรได้เลยก็จะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นค่ะคือพี่หนิงเห็นแผ่นพับอันนี้นะคะซึ่งมีคำแนะนำเบื้องต้นก็อยากจะให้คุณบิ๊กอธิบายเพิ่มเติมด้วยที่เขาบอกว่าเนี่ยควรจะไปหาหมอไหมนะคือมันแยกออกมาเลยนะคะว่าเด็กในวัยแค่ไหนมีปัญหาอะไรถึงให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองพิจารณาว่าควรจะไปหาหมอไหมนะคะเขาบอกอย่างนี้เลยบอกว่าแรกเกิดไม่มีปฏิสัมพันธ์กับคนเลี้ยงไม่หันหาเสียงเรียกอันนี้ต้องเป็นข้อสังเกตแล้วใช่ไหมคะใช่ค่ะ6-9 เดือนเรียกหรือมีเสียงอะไรดังไม่หันไปหาเสียงไม่เริ่มออกเสียง6-9 เดือนนี่คือถ้ายังเงียบอยู่ไม่ไม่อาเลยเนี่ยมีปัญหาละใช่ไหมคะ12 เดือนยังไม่ออกเสียงพยัญชนะสระไม่เรียนแบบเสียงที่ผู้ใหญ่คุยด้วยเนี่ยนะคะ18 เดือนไม่พูดคำโดดคือคำที่มีความหมายใช่ค่ะคำพยางค์เดียวกินกินมาไปพ่อแม่ป้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม24 เดือนพูดคำที่มีความหมายน้อยกว่า10 คำนี่ก็ถือว่ามีปัญหาละช้าคำศัพท์น้อย24 เดือนก็คือ2 ขวบใช่ค่ะ30 เดือนพูดคำที่มีความหมายน้อยกว่า100 คำแล้วก็พูดได้อะไรเงี้ยค่ะไล่ลำดับไปคือจริงๆอ่ะมันเริ่มเห็นตั้งแต่แรกเกิดเลยด้วยซ้ำใช่ไหมคุณใช่ค่ะเดี๋ยวนี้นะคะเทคโนโลยีเนี่ยจะมีกระบวนการที่เรียกว่า newborn screening ก็คือไปตรวจการได้ยินตั้งแต่แรกเกิดเลยอันนี้ก็จะลดความเสี่ยงลงไปแต่ก็มีหลายปัจจัยหลายเคสบางทีตรวจครั้งแรกไม่ผ่านก็จะทางโรงพยาบาลก็จะนัดไปตรวจใหม่แต่ส่วนใหญ่ก็จะ lost follow up ไปก็เหมือนกับว่าเห็นว่าน้องยังสุขภาพดีอยู่ไม่ได้เอะใจเรื่องนี้นะคะก็ถ้ายังไม่หันหาเสียงคุณพ่อคุณแม่เรียกทางนี้คุณตาคุณยายเรียกทางนี้น้องยังหันหาไม่เจอไม่หันไม่สนอะไรเลยก็น่าจะไปพบแพทย์เพื่อตรวจการได้ยินข้อนี้เรื่องการได้ยินสำคัญมากจริงๆแล้วการได้ยินเนี่ยฟังดูเหมือนกับว่าจะต้องตรวจว่าหูถึงขั้นหูหนวกหรือเปล่าอะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะคุณปิ๊กเพราะฉะนั้นมันสัมพันธ์กับการพูดถูกต้องถ้าไม่ได้ยินก็พูดไม่ได้ค่ะหรือแม้กระทั่งหูตึงอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้ยินเสียงไม่ครบอย่างเช่นเวลาที่เราพูดคำว่าหมาจริงไหมคะปากเราจะออกเป็นหมาแต่เด็กที่มีปัญหาเรื่องการได้ยินเขาอาจจะไม่สามารถรับรู้ได้ว่านี่คือคำว่าหมาอาจจะเป็นปลาเป็นมาหรือคำอื่นทำให้เขาไม่เข้าใจแล้วก็สื่อความหมายผิดไปแบบนี้ละเอียดซับซ้อนเข้าไปอีกใช่ค่ะคืออาจจะเห็นรูปปากอาจจะจับได้แค่สระอาใช่ค่ะแต่ไม่รู้ว่าคำที่ผสมก่อนหน้านั้นคืออะไรก็เป็นปัญหาเรื่องการสื่อสารเป็นปัญหาเรื่องพัฒนาการอีกค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคือคุณพ่อคุณแม่ดูได้ตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะเรื่องไม่มีปฏิสัมพันธ์ไม่หันหาเสียงเรียกอะไรต่างๆแล้วก็พัฒนาการไปตามวัยเรื่อยๆสมมุติว่ามีบ้านที่เขาเจอปัญหานี้ละไปตรวจครั้งแรกสมมติว่าคลอดมาเป็นทารกตรวจการได้ยินอาจจะยังไม่พบสิ่งผิดปกติอะไรแต่พอเริ่มเอาสักขวบหนึ่งเนี่ยเริ่มเจอละแล้วพอไปหานักเวชศาสตร์การสื่อความหมายเนี่ยเราจะทำยังไงกับเขาก่อนคุณปิ๊กขั้นแรกเราก็ต้องดูก่อนว่าน้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างหรือเปล่าก็คือผูกพันกับคุณแม่ไหมเวลาตกใจเวลาสนุกเวลากลัวหันหาผู้ปกครองหรือเปล่า
ผหาใคร ใช่ค่ะ ถ้ามีปฏิสัมพันธ์ดีก็แสดงว่าเนี่ยเขาสามารถฝึกหรือว่ากระตุ้นได้ แปลว่าในบ้านนั้นเลี้ยงดูปกติอยู่ มีความไว้เนื้อเชื่อใจกัน แต่ถ้าเขายังไม่สนใจคนเลี้ยง ไม่สนใจคนแปลกหน้า แต่กลับสนใจแต่ของเล่นหรือว่าสิ่งที่ไม่มีชีวิต อันนี้เราก็จะต้อง counseling ผู้ปกครองว่าต้องไปเล่นให้มากขึ้น แล้วก็แนะนำวิธีการเล่น นั่น ให้ แปล เหมาะสม ว่าอะไรแปลว่ายังไม่ได้ผูกพันกับคุณพ่อคุณแม่ ค่ะ หรือคนเลี้ยง ใช่ค่ะ หรืออาจจะเลี้ยงแบบอยู่กับของ ม อย่ง มากเกินไป จะ ใช่ค่ะ ใช่ก็คือขาดการกระตุ้นเบื้องต้น แบบนี้มันก็จะส่งผลไปเรื่องของการพูดช้าเหรอคะคุณ ใช่ค่ะ เพราะว่าคน เพราะ เรา สิ่งของมันพูดไม่ได้ อ๋อถูกต้องค่ะ เด็กเขาเรียนรู้ผ่านการเล่นผ่านการปฏิสัมพันธ์กับผู้ปกครอง ถ้าเขามีปฏิสัมพันธ์กับของเล่นมากกว่า จริงอยู่ของเล่นบางอย่างอาจจะกดแล้วมีเสียงพูดได้ ใช่ แต่ว่าเด็กก็จะเรียนแบบเสียงที่เรคคอร์ดไว้เหล่านั้น ก็คือ ก็ มัน จะ ไม่ ว เป็น น อยู่แบบนั้น ใช่ไม่เป็นคำที่สื่อสารอาจจะ Good Morning ทั้งวัน หรืออาจจะพูดสคริปต์บางอย่างทั้งวัน โดยที่ไม่ใช่สื่อความหมาย เหมือนอยู่กับนกแก้วนกขุนทองอย่ง ประมาณนั้น ได้เป็นคำๆก็พูดทั้งวัน ใช่ค่ะ อย่างนี้ใช่ไหม ใช่ แล้วพ่อแม่หรือคนเลี้ยงก็ยังไม่เอะใจก็คิดว่าก็ป ก็ ก น้อง ติ พูด ดี ได้ ภาษาอังกฤษก็พูดได้ ญี่ปุ่นก็พูดได้ นี่ไงแล้วสมัยนี้นะเราจะเห็นคนที่อาจจะไม่มีเวลาเลี้ยงหรือสัมผัสกับเด็กๆมากนักเนี่ยแล้วก็ให้ iPad สมมติให้ตัวแท็บเล็ตไป ใช่ค่ะ หรือว่าให้มือถือไปแล้วก็เปิดโปรแกรมอะไรต่างๆ แบบเนี้ยก็ปัญหาเดียวกันใช่ไหมคะคือบางทีเป็นนิทานเป็นเรื่องๆเลยนะคุณเป๊กก็ช่วยไม่ได้เหรอ ถูกต้องค่ะ คือนิทานหรือว่าสื่อต่างๆ ที่มันเป็นที่เขาเคลมว่าเป็น educational program อ่า ไม่ว่าจะเป็นเพลงเป็นสื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องให้เด็กมีความพร้อมระดับหนึ่งก่อน คือเขาสามารถสื่อสารบอกความต้องการได้ รู้ว่าเนี่ยคือคนนี่คือของเล่น แล้วเขาก็จะสามารถเรียนรู้ได้จากสื่อเหล่านี้ เหมือนเราเรียนรู้ผ่าน YouTube ได้ ผ่านจากทีวีได้ แต่ว่าในช่วงหนึ่งที่เขายังไม่มีคำศัพท์มากพอ ยังไม่จดจ่อมากพอ การใช้สื่อเหล่านี้บางทีมันเป็นการปิดกั้นวิธีการเรียนรู้ที่ถูกต้อง ค่ะ แปลว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คนเลี้ยงจะต้องกระตุ้นพัฒนาการตามธรรมชาติตามวัยก่อน ให้มีปฏิสัม แล้ว พันธ์ ก็ อน สื่อต่างๆ พวกนั้นเนี่ยควรจะเป็น ปัจ ก จั ล ย ไกเสริม ใช่ค่ะ ซึ่งแบบนั้นอาจจะทำให้เป็นบวกก็ได้ ถูกต้อง ไหมคะ ค่ะ เด็กหลายคนเขาเรียนรู้ภาษาอังกฤษโดยที่ไม่เคยไปเมืองนอกเลย อันนี้เป็นประโยชน์จริง ๆ ไม่เถียงว่าเป็นประโยชน์ แต่ว่าในช่วงที่เขากำลังเรียนรู้เรื่องการปฏิสัมพันธ์ การพูดสื่อสาร บอกความต้องการ หรือแม้กระทั่งควบคุมอารมณ์ตัวเอง ไม่ให้หุนหันพลันแล่นจดจ่ออย่างเงี้ยค่ะ สื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็คือน่าจะต้องใช้ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ โดยที่ชมรมจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นแห่งประเทศไทยนะคะ ค่ะ เคยออกไกด์ไลน์ไว้ว่าเด็กที่อายุต่ำกว่า 2 ขวบเนี่ยไม่ควรได้จับจอมือถือหรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์เลย ค่ะ เพ ก่อน ราะว่า 2 ขวบไม่ควรเลย ใช่ เพราะเป็นการรบกวนพัฒนาการเด็ก เด็ก 2 ขวบ เด็ก 2 ขวบปีแรกควรจะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่คนเลี้ยง แล้วก็เรียนรู้ตามธรรมชาติ ค่ะ ค่ะ กลับมาประเด็นเมื่อสักครู่ต่ออที่เราเจอโจทย์ ค่ะ ได้จำลองนะคะสมมุติว่าเราเจอโจทย์เด็กขวบหนึ่งไม่พูดไปถึงปุ๊บเนี่ยนักเวชศาสตร์การสื่อความหมายก็จะวิเคราะห์ก่อนนะคะ ว่าปัญหาเกิดจากอะไรกันแน่ เช่นอยู่กับของก็แปลว่าคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงด้วยของมากเกินไป ไม่เลี้ยงด้วยไม่สัมผัสมากนะไม่สื่อสารกับเด็กๆ ค่ะ นะคะแล้วมีปัจจัยอื่นอีกไหมคะที่เราเห็นปุ๊บเราวิเคราะห์เลยแล้วอยากจะแบ่งปันว่า แบบนี้ก็เคยเจอเหมือนกันอะไรต่างๆ ในเด็กบางกลุ่มนะคะที่เขามีปัญหาเรื่อง neurodevelopment จริง ๆ หรือว่าพัฒนาการด้านสมองที่ส่งผลต่อพัฒนาการของเด็ก ค่ะ นะคะก็คือกลุ่มทั้งออทิสติกสมาธิสั้นกลุ่มนี้ค่ะ เราจะสังเกตได้ว่าเด็กมีความโซนผิดปกติ ค่ะ ไม่จดจ่อ และจะมีความบกพร่องทั้ง 3 ด้านก็คืออารมณ์สังคมและก็ภาษา ค่ะ นะคะก็คือเขาจะอารมณ์ฉุนเฉียวเปลี่ยนแปลงง่าย ในเรื่องของสังคมก็จะไม่ปฏิสัมพันธ์ที่เราพูดกันเมื่อกี้นะคะส่วนเรื่องของภาษาก็จะมีพัฒนาการภาษาที่ล่าช้า เนื่องจาก2 อย่างแรกก็คืออารมณ์และสังคมนั่นเองนะคะพอเห็นเคสที่มีประมาณเนี้ยเราก็จะบอกคุณพ่อคุณแม่ว่า 1 คือต้องเล่นมากขึ้น บอกวิธีการเล่นที่สามารถจูนเด็กได้ มันมีปฏิสัมพันธ์แบบหนึ่งที่เรียกว่า joy attention ค่ะ joy ก็คือเกี่ยวกันเนี่ยค่ะถ้า joy attention เกิดการเรียนรู้ก็จะเกิดมากขึ้น ค่ะ เช่นเด็กให้มองหน้าสบตามากขึ้น เล่นอะไรก็ได้ที่เด็กรู้สึกว่าอ๋อเล่นกับคนมันสนุกกว่าของเล่น เล่นจ้าเอ๋ ดีค่ะ เล่น จะ อะไรง่ายๆที่สุดอย่างเงเล่น ใช่ จ้าเอ๋ ใช่ ทำอะไร ค่ะ ก็ได้ให้ได้สบตา ให้ได้มองหาของอะไร ใช่ค่ะ อย่างเงี้ย ถูกต้อง มหา ค่ะ คน ใช่ค่ะ หลายกรณีเหมือนกันนะคะที่เจอ แล้วสมมุติว่าเด็กเนี่ยที่เป็น
ออทิสติกจริงๆเป็นสมาธิสั้นหรืออะไรต่างๆ ก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ นักเวชศาสตร์การสื่อความหมายต้องส่งต่อกระบวนการนี้ไปผู้เชี่ยวชาญด้านอื่นอีกไหมคะหรือว่าเราสามารถที่เห็นปัญหาและเราแยกแยะได้เลยว่ากรณี1 2 3นักเวชศาสตร์สื่อความหมายสามารถแก้ได้หมดเลยไหม ไม่ทั้งหมดค่ะ เพราะว่าเราทำงานโคกันเป็นทีม ถ้าเวชศาสตร์การสื่อความหมายดูและเรื่องของการสื่อสารเราช่วยในระดับหนึ่งที่เราทำได้ปุ๊บก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องถ้าเป็นกลุ่มเด็กออทิสติกเขาจะมีอุปสรรคเรื่องของการควบคุมกล้ามเนื้อเขามีปัญหาเรื่องข้อต่อ เราก็ต้องส่งต่อนักกิจกรรมบำบัดต่ออีกนะคะหรือบางครั้งในเด็กกลุ่มที่มีความพิการด้านอื่น ก็จะส่งต่อกับนักกายอุปกรณ์เพื่อช่วยเหลือนะคะก็ทำงานกันเป็นทีม แปลว่าต้องบูรณาการที่จะแก้ปัญหาการสื่อความหมายได้ ใช่ค่ะ อย่างชัดเจนแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยพอมาด่านแรกนักเวชศาสตร์การสื่อความหมายเหมือนวิเคราะห์หรือวินิจฉัยก่อน ใช่ค่ะ ในเบื้องต้น แล้วก็ส่งต่อไปยังผู้เชี่ยวชาญต่อไป อันนี้ก็คือในเรื่องของการทำงานของนักเวชศาสตร์การสื่อความหมายนะคะเท่าที่ผ่านมาคุณบิ๊กเจอกรณีไหนที่รู้สึกยากมาก แก้ยากมากและเกิดจากอะไรเป็นเคสที่มาตอนอายุเยอะแล้วก็คือเกิน5 ขวบไปแปลว่าปัจจัยที่จะทำให้แก้ปัญหาได้ดีที่สุดคือยิ่งอายุน้อยที่สุดดีที่สุดใช่ไหมยิ่งพบไวรู้ไวยิ่งแก้ง่ายเพราะว่าเด็กเขายังเล็กอยู่สมองมีความพลาสติกซิตี้ก็คือยืดหยุ่นอยู่นะคะใส่อะไรเข้าไปจะง่ายขึ้นเคสส่วนใหญ่ที่มาตอนอายุเยอะอายุมากแล้วนะคะพอมาถึงปุ๊บเขาจะมีทั้งอารมณ์เพราะเขาจะขี้หงุดหงิดฉุนเฉียวไม่ค่อยรอคอยเพราะเขาเคยชินเป็นพฤติกรรมแล้วนะคะแล้วก็ภาษาก็ยังไม่มีทำให้บางครั้งเนี่ยกว่าที่เราจะทำให้เกิด joy attention หรือความสนใจร่วมกันได้เนี่ยก็ใช้พลังงานสูงคุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองเองก็ต้องใช้พลังงานที่สูงขึ้นนะคะแต่ความยากที่สุดไม่ใช่ที่ตัวเด็กหรือตัวอาการของโรคแต่เป็นกำลังใจของผู้ปกครองเพราะว่าบางครั้งถ้าพบว่าผู้ปกครองลองทำไปแล้วมันทำไมไม่เหมือนที่คลินิกมันทำไมไม่เหมือนตอนที่อยู่ที่โรงพยาบาลเขาก็จะเกิดความไม่มั่นใจแล้วก็ท้อใจแล้วก็เลิกทำไปคือจิตตกก่อนค่ะแล้วบางคนถึงขั้นคือเห็นคุณปิ๊กโพสบางคนถึงขั้นแบบโทษตัวเองอะไรใช่ค่ะถูกต้องคุณพ่อคุณแม่หรือคนเลี้ยงโทษตัวเองนี่ยิ่งซ้ำเติมปัญหาไปใหญ่เลยใช่ไหมคะใช่เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เขาก็จะเกิดความผิดหวังทำไมตัวเราเป็นพ่อเป็นแม่ทำเองไม่ได้ทั้งนั้นตรงนี้เราก็ต้องมาคุยกันว่ามันมีวิธีการก็แจกแจงสเต็ปไปว่าสเต็ปแรกเอาแค่นี้ก่อนตั้งเป้าหมายระยะสั้นก่อนนะแล้วค่อยไประยะยาวค่ะเพราะเนี่ยโจทย์ที่ยากที่คุณบิ๊กเคยพบมาก็คือเกิน5 ขวบไปแล้วแต่เกิน5 ขวบไปแล้วนี่คืออยู่ในข่ายที่ไม่พูดเลยหรือพูดแค่ไหนคะเคสส่วนใหญ่จะไม่พูดเลยไม่พูดเลย5 ขวบแล้วไม่พูดเลยนี่คือถือว่าช้ามากที่คนในบ้านไม่พาไปพบแพทย์หรือว่าผู้เชี่ยวชาญนะคะแล้ว5 ขวบที่ไม่พูดเลยเนี่ยคุณบิ๊กใช้เวลาเท่าไหร่ที่รักษาได้น้องเขาเป็นเด็กที่มีการเล่นเสียงอยู่แล้วเขาอยู่ในระดับที่มีเสียงที่คล้ายคำอยู่แล้วค่ะอันนี้คือไม่ใช่น้องเป็นเด็กพิเศษใช่ไหมแค่ไม่พูดหรือเป็นด้วยมีภาวะทางด้านพัฒนาการด้วยค่ะก็เขามีเสียงอยู่แล้วเช่นเสียงอาอ้อแอปะปะปอแปะอย่างเงี้ยค่ะพอมีใช่ค่ะแต่ว่าวิธีการสื่อสารของเขาจะเป็นแนวนึกคำอะไรก็จะปั้นคำเป็นภาษาต่างดาวขึ้นมานึกคำไม่ออกก็จะพูดเป็นภาษาต่างดาวจนความหมายออกมาใช่ค่ะแล้วก็พอมันสื่อสารไม่ได้น้องเขาก็ปิดเงียบแล้วก็ไม่พูดกับคุณพ่อคุณแม่อีกเลยหันไปสนใจของมากกว่าเพราะว่าพูดแล้วไม่เข้าใจกันใช่ค่ะใช้เวลานานไหมจริงๆในเซสชั่นนะคะเขาพอเล่นให้ถูกใจเล่นถูกจุดเขาสนใจเราแล้วเราก็ใส่คำศัพท์ที่มันใช้สื่อสารได้เช่นขอของเล่นอย่างเงี้ยค่ะเขาสนใจของเล่นขอหรือว่าเอาหรือว่ามาหรือเรากำลังเป่าบับเบิ้ลอยู่เราก็บอกว่าเป่าอย่างเงี้ยค่ะน้องเขาก็สามารถเรียนแบบได้ภายในเซสชันนั้นเลยก็มีหลายกรณีที่ทำสำเร็จให้คุณพ่อคุณแม่เห็นในเซสชันแรกเยี่ยมไปเลยนะคะถ้าเขาเล่นเสียงได้อยู่แล้วค่ะนี่ก็คือมันต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญจริงๆนะคะบางอย่างมันไม่ถูกจุดพอไม่ถูกจุดแล้วก็เหนื่อยแล้วก็ท้อแล้วก็ท้อทั้งคุณพ่อคุณแม่ท้อทั้งเด็กด้วยก็เลยยิ่งไม่สื่อสารกันใหญ่เลยค่ะพักกันสักครู่นะคะได้ความรู้มากมายสำหรับหัวข้อนี้นะคะพักครู่เดียวกลับมาขอคำแนะนำกันต่อจากคุณภรินทร์นักเวชศาสตร์การสื่อความหมายค่ะ
าสู่ช่วงที่ 2 ของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งนะคะยังคงอยู่กับแขกรับเชิญคุณปรินทร์ อัศเรศรังสรรค์นักเวชศาสตร์การสื่อความหมายนะคะซึ่งเธอประจำอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมาค่ะได้ฟังกันไปแล้วถึงเรื่องของศาสตร์นี้ว่าความรู้หรือองค์ความรู้ต่างๆ ที่จะนำมาให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของพัฒนาการในการพูดทั้งพูดช้าและไม่พูดเลยนั้นศาสตร์นี้เอามาทำอะไรได้บ้างนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีบัณฑิตที่จบทางด้านนี้ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลต่างๆน้อยอยู่เลยนะคะต้องเรียนที่คณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีเท่านั้นใช่ค่ะค่ะก็คุณพรินทร์ก็เลยเป็นหนึ่งในผู้ที่ทำหน้าที่เฉพาะทางแบบนี้ไม่กี่คนในประเทศพูดอย่างนี้ก็ได้เนาะโอ้โหเรื่องของงานเวชศาสตร์การสื่อความหมายนี่นะคะอยากจะทิ้งท้ายให้เป็นประโยชน์สำหรับทุกๆครอบครัวยังไงเพราะว่าคนที่เชี่ยวชาญและจบมาทางด้านนี้โดยตรงเพื่อแก้ปัญหาก็ยังมีไม่มากพอเพราะฉะนั้นคนในบ้านนี่แหละน่าจะเป็นนักเวชศาสตร์การสื่อความหมายในครอบครัวก่อนไหมคะใช่ค่ะเราต้องบอกเขาเตรียมตัวยังไงก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่ได้สังเกตลูกนะคะวิธีสังเกตง่ายๆเบื้องต้นก็คือถ้า1 ขวบยังไม่พูดคำโดดคำที่มีความหมายเลยหรือถ้า2 ขวบยังไม่ตอบเป็น2 พยางค์นะคะหรือถ้า3 ขวบแต่ไม่สามารถบอกความต้องการได้เอาไม่เอากินไม่กินอย่างเงี้ยค่ะถ้ามี3 กรณีนั้นก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่พาน้องๆไปเพื่อตรวจพัฒนาการหรือประเมินหลายๆอย่างเช่นอาจจะตรวจการได้ยินตรวจประเมินพัฒนาการแล้วเราก็จะเข้าสู่กระบวนการกระตุ้นมีโอกาสเยอะในการที่น้องเขาจะมีพัฒนาการใกล้เคียงเด็กปกติได้นะคะแต่ถ้าทิ้งไว้นานก็จะยิ่งนานยิ่งแก้ยากใช่ค่ะยิ่งอายุมากยิ่งแก้ไขยากถูกต้องเน้นเรื่องนี้กับคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะทีนี้คุณพ่อคุณแม่เองก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีความรู้พิเศษหรือความรู้เฉพาะทางเลยแค่อาศัยการสังเกตเท่านี้ก็จะทำให้เห็นปัญหาตั้งแต่ต้นๆแล้วใช่ไหมคะใช่ค่ะปิ๊กใช่ค่ะอย่างที่ในเรื่องของการที่มีเด็กพูดช้าพูดไม่ชัดพูดติดอ่างอันนี้ก็เกี่ยวเนื่องด้วยกันทั้งหมดนะคะแล้วก็กลุ่มอาการที่ส่งผลต่อพัฒนาการทั้งออทิสติกสมาธิสั้นหรือปากแหว่งเพดานโหวหูหนวกก็อยู่ในข่ายหมดเลยใช่ค่ะเพราะว่าคนไข้หรือเคสของกลุ่มปากแหว่งเพดานโหวเนี่ยค่ะถึงแม้ว่าจะตรวจพบตั้งแต่แรกเกิดมีการเย็บแล้วแต่บางครั้งเนี่ยเพดานเนี่ยไม่สามารถเย็บได้ในทันทีต้องมาเย็บอีกย้อนหลังนะคะกลุ่มที่มีปากแหว่งเพดานโหวส่วนใหญ่จะมีเสียงที่ขึ้นจมูกอย่างเช่นเราพูดก็สวัสดีเสียงของน้องที่มีปากแหว่งเพดานโหวอาจจะขึ้นจมูกเป็นสวัสดีทำให้การสื่อสารมันผิดไปเด็กก็อาจจะไม่มั่นใจไม่กล้าพูดหรือบางครั้งอาจจะมีปัญหาเรื่องการสบฟันทำให้เขาพูดไม่ชัดนะคะงานเวชศาสตร์การสื่อความหมายก็จะช่วยทั้งประเมินแล้วก็แก้ไขเสียงที่พูดไม่ชัดด้วยฟังดูแล้วมันน่าจะมีสองอย่างก็คือในเชิงกายภาพมันคือเป็นจากปัญหาอวัยวะในการออกเสียงแล้วก็ในชั้นที่2ที่คุณปิ๊กเล่าเมื่อกี้คือพอมีปัญหาอวัยวะในการออกเสียงแล้วพูดไม่ชัดพูดไม่ได้เลยไม่มั่นใจในการออกเสียง2 ชั้นเข้าไปอีกที่ซ้ำเติมให้ทำให้เด็กไม่พูดค่ะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ที่เป็นคนใกล้ตัวที่สุดใกล้ชิดกับเด็กๆมากที่สุดเนี่ยต้องเป็นผู้ประเมินเบื้องต้นแล้วรีบไปหาผู้เชี่ยวชาญหรือรีบไปพบแพทย์โดยเร็วนะคะเมื่อสักครู่ที่เราคุยกันที่บอกว่าควรจะไปหาหมอไหมนะข้อสังเกตคืออะไรที่ทั้งที่ฉันหยิบมาให้อ่านให้ฟังแล้วก็ที่คุณปิ๊กย้ำเป็นความสำคัญเมื่อสักครู่รวมไปถึงแผ่นพับอะไรต่างๆซึ่งเป็นเอกสารข้อมูลรวมไปถึงบทความแบบทดสอบอะไรต่างๆที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์สำหรับผู้ปกครองก็อยู่ใน Facebook ใช่ค่ะประชาสัมพันธ์ Facebook เลยค่ะ เข้าไปดูตรงไหนยังไงคืออันนี้เป็น Facebook ที่ทำไว้ตั้งแต่ทำงานแรกๆเพราะเราไม่สามารถเราเป็นแค่1 จุดที่อยู่ตอนนั้นสมัยนั้นอยู่ที่โรงพยาบาลเชียงรายนะคะก็อยู่ไกลไม่สามารถสื่อสารบอกคุณพ่อคุณแม่ได้ว่ามันมีนะศาสตร์ที่สามารถช่วยลูกของท่านได้แล้วก็เลยใช้ช่องทาง Facebook เนี่ยค่ะเป็นช่องทางในการเผยแพร่ความรู้นะคะก็ถ้าสนใจเกี่ยวกับเรื่องพัฒนาการแล้วก็มีอุปสรรคปัญหาเรื่องพัฒนาการก็ขอเชิญคุณพ่อคุณแม่เข้าไปดูใน Facebook นี้ได้นะคะชื่อ Facebook คลินิกกระตุ้นพัฒนาการฝึกพูด Chai Care Consultants Clinic ค่ะนะคะซึ่งคุณ
คุณพรินก็จะหมั่นอัพเรื่องราวอะไรต่างๆ ใช่ค่ะ บางที ให้ด้ เขียนไม่ทันก็ วัน ก็ นี้ ไล เป็น ฟ์ คลิปแล้วก็เป็นไลฟ์ด้วยนะคะ ค่ะ น่ารักมากๆแล้วก็ให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับการทำงานที่มีประโยชน์สำหรับเด็กๆแล้วก็คนไทยด้วย เพราะว่าไม่เพียงแต่เด็กที่ไม่พูดนะคะปัญหาการพูดกับผู้ใหญ่ก็มีเหมือนกัน แต่ว่าเราจะละไว้แต่เพียงเท่านี้ด้วยเวลาอันเหมาะสมนะคะ เข้าไปดูใน Facebook ของคุณปรินกันต่อได้เลย ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาแบ่งปันเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ ยิน มาก ดี ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ